หนูลาบห่างหายไปนานก็กลับมาแล้วจ้ะกับเมนูลาบแต่ว่าเราเนี้ยใส่วัตถุดิบใหม่ๆเข้าไปนั่นก็คือลาบวุ้นเส้นหมึกนั่นเองเส้นนุ่มหมึกแดงกรอบสดอร่อยใครชอบทานหมึกก็คือเลิฟเลยจ้ะรสชาติเผ็ดแซ่บถึงเครื่องเลยนะหอมอร่อยเลิศเนี่ยเลยค่ะรสชาติลาบที่แท้ทรูนะไปจดสูตรเข้าครัวกันเลยจ้าเริ่มจากเราจะน้ำหอมแดงที่เราได้ล้างแล้วก็ตัดคั่วออกดีแล้วนะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะต่อมานำมะนาวมาผ่าแบ่งเป็นซี่ๆใครชอบรสเปรี้ยวแค่ไหนก็จัดไปเลยจ้ะเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะต่อมาค่ะนำผักชีฝรั่งที่ได้ล้างน้ำทำความสะอาดดีแล้วมาซอยหั่นซอยให้เท่าๆกันเลยนะกลิ่นผักชีฝรั่งเนี่ยเมื่อทานเข้าไปก็คือหอมมากจ้าต่อมาจัดการกับหมึกกันเลยค่ะเริ่มจากหนวดเราจะผ่าส่วนที่แข็งในหนวดออกก่อนนะจะได้ทานง่ายขึ้นส่วนลำตัวเราจะหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำตามปกติได้เลยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนเราไปเริ่มต้มวัตถุดิบของเรากันต่อเลยค่ะเทน้ำลงในกระทะเอาให้ท่วมๆเลยนะแล้วนำหมูสับลงไปรวนได้เลยค่ะคนให้หมูสับสุกทั่วกันต้มจนน้ำเดือดปุดๆเลยนะเมื่อดูว่าต้มจนได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะตามด้วยหมึกที่เราได้หั่นไว้ใส่ลงไปได้เลยไม่ต้องต้มนานมากนะคะทุกคนเดี๋ยวหมึกของเราจะแห้งเอาได้เรียบร้อยได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ค่ะต่อมาเรามาเริ่มทำลาบของเรากันเลยค่ะใส่พริกป่นลงในชามตามด้วยข้าวคั่วน้ำตาลทรายน้ำปลาผงนัวน้ำกระเทียมดองบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวซีดนะคนในเครื่องปรุงละลายผสมเข้ากันดีเลยค่ะแค่สีสันก็ดูแซ่บซีดปากแล้วนะคะทุกคนจากนั้นตามด้วยหมูสับหุ่นเส้นที่เราได้ลวกเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะปลาหมึกหอมแดงแล้วก็คนเลยจ้ะให้เข้ากันดีเลยนะคลุกเคล้าไปได้เลยค่ะทุกคนให้เคลือบตัววัตถุดิบทั้งหมดในชามเลยนะปิดท้ายความหอมด้วยผักชีฝรั่งค่ะโรยลงไปได้เลยแซ่บเลิศมากกลิ่นก็คือหอมซอยขึ้นมาหล่อเมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างในชามเข้ากันดีแล้วก็นำไปตักใส่จานที่เราได้เตรียมไว้ได้เลยค่ะตักลงไปแบบฟูๆเลยนะแบบว่าหมึกแน่นๆจุกๆเวอร์ใจหมูเนี่ยน้ำลายสอแล้วก็อดใจไม่ไหวแล้วนะคราวนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูลาบวุ้นเส้นหมึกวุ้นเส้นนุ่มลาบปรุงแซ่บเปรี้ยวถึงใจเผ็ดแซ่บนัวกำลังดีเลยค่ะเค็มข้นกลมกล่อมมากเวอร์เอาสูตรนี้ไปทำทานที่บ้านหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะทุกคนใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทางอินบ็อกซ์เพจหรือแอดไลน์ไอดีแอดหมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ